ดลองนี้นะคะเป็นเรื่องการหาโมโนเลกุลของโพลิเมอร์โดยการวัดความหนืดนะคะโพลิเมอร์ที่เราจะใช้ในวันนี้คือโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะโดยเรามีสต็อกโซลูชันของโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ไว้ให้นะคะที่ความเข้มข้น 1.5% เวท by volume นะคะอันดับแรกก่อนเลยให้นักศึกษาทำการเตรียมสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นต่างๆนะคะโดยทำการเจือจางสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่เป็นสต็อกโซลูชันนี้ลงครึ่งหนึ่งนะคะอันดับแรกให้เราเทสารจากสต็อกโซลูชันนี้ใส่ลงในบิกเกอร์ปริมาตรประมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะจากนั้นนะคะให้ใช้ปิเป็ตขนาด 50 มิลลิลิตรทำการปิเป็ตสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นี้นะคะทำการปิเป็ตใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรขนาด 100 มิลลิลิตรเมื่อนักศึกษาทำการปิเป็ตสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์จากสต็อกโซลูชันเสร็จแล้วนะคะให้ทำการเจือจางด้วยน้ำกลั่นให้ถึงขีดปริมาตรของขวดวัดปริมาตรนะคะตอนที่นักศึกษาเตรียมสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์นะคะหากมีฟองอากาศเกิดขึ้นแบบนี้ให้พยายามทำให้ฟองอากาศหายไปก่อนนะคะแล้วถึงจะทำการปรับปริมาตรให้ครบตามขวดวัดปริมาตรนี้จากนั้นปิดฝานะคะแล้วก็ทำการเขย่าให้เข้ากันนักศึกษาจะได้สารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นลดลงครึ่งหนึ่งนั่นคือจากเดิมความเข้มข้นของสต็อกโซลูชันคือ 1.5% เวท by volume ในขวดนี้ความเข้มข้นของสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์จะเหลือ 0.75% เวท by volume จากนั้นนะคะให้เราทำการเรียงสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นลดลงครึ่งหนึ่งเรื่อยๆจนกระทั่งได้ความเข้มข้นที่ต้องการครบนะคะก็คือถึง 0.19% เวท by volume โดยการอันดับแรกนะคะถ้าเป็นการเตรียมสารละลายความเข้มข้น 0.38 นักศึกษาก็ทำการปิเป็ตสารละลายในขวด 0.75 นี้มาปริมาตร 50 มิลลิลิตรนะคะจากนั้นใส่ลงไปในขวดต่อไปนะคะแล้วทำการปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบตามขีดของขวดวัดปริมาตรหลังจากที่นักศึกษาเตรียมสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ครบทั้ง 3 ความเข้มข้นแล้วนะคะนั่นคือความเข้มข้น 0.75 0.38 0.19 นะคะให้นักศึกษานำสต็อกโซลูชันนะคะที่เหลือเทลงไปในขวดวัดปริมาตรที่เปล่านะคะ1ขวดเตรียมไว้จากนั้นนะคะให้เตรียมน้ำกลั่นซึ่งเราใช้เป็นตัวทำละลายนะคะอันดับแรกก่อนเลยเราจะทำการวัดความหนืดของตัวทำละลายซึ่งคือน้ำกลั่นนั่นเองนะคะจากนั้นเราจะทำการวัดความหนืดของสารละลายโพลีไวนิลแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นน้อยที่สุดนั่นคือ 0.19 ก่อนจากนั้นเราจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบที่ 1.5% เวท by volume นะคะนี้ระหว่างที่รอนะคะให้นักศึกษานำสารละลายทุกความเข้มข้นแช่ไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิก่อนนะคะจากนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือนักศึกษาอย่าลืมอ่านอุณหภูมิของอ่างควบคุมอุณหภูมินี้นะคะเราจะใช้อุณหภูมิจากอ่างควบคุมอุณหภูมินี้เป็นตัวอ้างอิงนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการปิดเป็ดตัวทำละลายนั่นคือน้ำอันดับแรกนะคะเราจะทำการปิดเป็ดตัวทำละลายก่อนลงไปในวิสโคมิเตอร์นะคะอุปกรณ์นี้
เราเรียกว่าวิสโคมิเตอร์นะคะวิสโคมิเตอร์มีหลายแบบแต่วิสโคมิเตอร์ที่เราใช้นี้เรียกว่า Ostwald วิสโคมิเตอร์นะคะอันดับแรกก่อนเลยให้นักศึกษาทำการปิดเป็ดสารละลายนะคะอันดับแรกคือเราจะใช้ตัวทำละลายเนาะตัวทำละลายคือน้ำเราจะทำการปิดเป็ดน้ำปริมาตร 10 ml เข้าไปกลั้ววิสโคมิเตอร์ก่อนนะคะจากนั้นเราถึงจะทำการปิดเป็ดน้ำอีก1 รอบเข้าไปเพื่อที่จะใช้ในการวัดความหนืดของน้ำทีนี้เราไม่ได้วัดความหนืดของน้ำโดยตรงนะคะเราจะทำการวัด flow time นั่นคือเวลาที่ใช้ในการไหลของน้ำจากจุดข้างบนเราเรียกมันว่าจุด A ลงไปที่จุดข้างล่างเราเรียกมันว่าจุด B นะคะแล้วก็ทำการจับเวลาปิดเป็ดสารนะคะลงไปในวิสโคมิเตอร์อันดับแรกก็คือให้เพื่อนช่วยจับวิสโคมิเตอร์ไว้นะคะโดยคนที่เป็นคนถือวิสโคมิเตอร์นี้จะต้องตั้งวิสโคมิเตอร์ให้ตรงนะคะจากนั้นให้หันด้านที่เป็นกระเป๋อใหญ่มีกระเป๋อใหญ่นะคะเข้าหาคนที่จะทำหน้าที่ปิดเป็ดสารลงไปนะคะสำหรับคนที่ทำหน้าที่ปิดเป็ดนะคะให้เราเอียงปิดเป็ดจากนั้นใส่ลงไปในกระเป๋อใหญ่ของวิสโคมิเตอร์โดยที่ปลายปิดเป็ดนี้จะต้องชนหรือว่าต้องแนบกับตัววิสโคมิเตอร์พอดีนะคะพยายามอย่าตั้งปิดเป็ดตรงแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าเป็นสารละลายโพลิเมอร์จะทำให้เกิดฟองได้ง่ายนะคะจากนั้นปล่อยสารลงไปตามวิสโคมิเตอร์นี้หลังจากที่นักศึกษานะคะปิดเป็ดสารละลายลงไปในวิสโคมิเตอร์แล้วนะคะเราจะทำการเซตอัพวิสโคมิเตอร์ลงไปในอ่างควบคุมอุณหภูมิอันดับแรกนะคะให้นักศึกษาใส่ท่อยางนี้ลงไปในกระเป๋อใหญ่ก่อนนะคะจากนั้นนะคะให้นักศึกษาแคลมกระเป๋อใหญ่นะคะแคลมวิสโคมิเตอร์ในกระเป๋อใหญ่นี้แล้วก็ทำการแช่วิสโคมิเตอร์ลงในอ่างควบคุมอุณหภูมิโดยให้ระดับของน้ำที่อยู่ในอ่างนะคะจะต้องท่วมระดับ A นะคะจะต้องท่วมระดับ A ขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับการตั้งวิสโคมิเตอร์นะคะนักศึกษาต้องสังเกต360 องศานะคะนั่นคือทุกมุมเลยว่าวิสโคมิเตอร์นี้ตั้งตรงหรือเปล่านะคะโดยเปรียบเทียบกับทุ่นลอยที่เตรียมไว้ให้ซึ่งแช่อยู่ในอ่างควบคุมอุณหภูมินี้นะคะนั่นคือวิสโคมิเตอร์จะต้องขนานกับทุ่นลอยนี้ตลอดนะคะเมื่อนักศึกษาเซตวิสโคมิเตอร์เสร็จแล้วนะคะเราจะทำการเป่าสารละลายที่อยู่ในวิสโคมิเตอร์นี้นะคะจากหลอดใหญ่เพื่อให้สารที่อยู่ในวิสโคมิเตอร์ขึ้นไปให้มันสูงกว่าระดับสีแดงนี้นะคะนักศึกษาจะสังเกตเห็นว่าระดับของสารละลายที่อยู่ในกระป๋องทางฝั่งวิสโคมิเตอร์หลอดเล็กจะค่อยๆเพิ่มระดับขึ้นนะคะจากนั้นให้เป่าให้ขึ้นไปเหนือระดับสีแดงเล็กน้อยจากนั้นให้ถอดตัวลูกยางออกนะคะแล้วก็ใช้มือปิดตัวทิวบ์ไว้ก่อนนะคะเมื่อเพื่อนพร้อมแล้วนะคะให้ปล่อยออกแล้วก็เริ่มกดนาฬิกาจับเวลาสารจะไหลจากระดับข้างบนคือระดับ A ไหลผ่าน capillary tube ซึ่งอยู่ในวิสโคมิเตอร์นี้นะคะตอนนี้นักศึกษาจะเห็นว่าในกระเป๋อเล็กนี้จะมี capillary tube อยู่เมื่อสารไหลลงจากระดับ A ข้างบนมาถึงระดับ B ข้างล่างแล้วนะคะเราถึงจะทำการหยุดนาฬิกาจับเวลา
นั่นคือ flow time ของสาร 1 ความเข้มข้นนะคะ หลังจากที่นักศึกษาทำการทดลองเสร็จ1ครั้งแล้วนะคะให้นักศึกษาทำการทดลองซ้ำอีก1ครั้งโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่าเซตอุปกรณ์ใหม่นะคะให้นักศึกษาเริ่มทำการเป่าสารจากทางด้านกระป๋องใหญ่แล้วก็ขึ้นไปเหนือระดับของขีด A เหมือนเดิมนะคะพอนักศึกษาทำครบ2ซ้ำแล้วนะคะเราจะทำการเปลี่ยนสารซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนจากสารที่ความเข้มข้นน้อยที่สุดคือ 0.19 ก่อนนะคะแล้วเพิ่มขึ้นไปเป็นที่ 0.38 0.75 และ 1.50% by volume ตามลำดับโดยในการที่นักศึกษาจะเปลี่ยนสารละลายนั้นนะคะอันดับแรกก่อนเลยนักศึกษาจะต้องเทสารเดิมที่อยู่ในวิสโคมิเตอร์นี้ออกให้หมดก่อนนะคะเทสารเดิมออกให้หมดก่อนจากนั้นนะคะให้นักศึกษาทำการกลั้ววิสโคมิเตอร์ด้วยสารละลายที่จะทำการทดลองต่อไปสมมติว่าตอนนี้เป็นน้ำกลั่นก็เทน้ำกลั่นออกให้หมดก่อนเป่าออกให้หมดนะคะเป่าจากกระป๋องใหญ่ออกทางกระป๋องเล็กจากนั้นนะคะให้เราปิเปตนะคะสารละลายความเข้มข้น 0.19 ปริมาตร 10 มิลลิลิตรเข้าไปในกระป๋องใหญ่แล้วก็กลั้วโดยการเป่าจากกระป๋องใหญ่นะคะกลั้วโดยการเป่าจากกระป๋องใหญ่ไปหากระป๋องเล็กแล้วก็เป่าทิ้งเอาสารละลายออกให้หมดครั้งที่2ที่เราปิเปตสารละลายความเข้มข้น 0.19 นี้จะเป็นการปิเปตเพื่อทำการทดลองแล้วก็ทำการทดลองซ้ำเซตอุปกรณ์เหมือนกับการทดลองของน้ำ